ปากน้ำปรานบุรีวันนี้มีว่าวบินเฮ้ยเขาเรียกอะไรนะไคท์บอร์ดด้วยคนเล่นน้ำมาตรงนี้เยอะไปให้สุดเลยเดี๋ยวป้าจะเดินกลับมาถ่ายเฮ้ยอย่าแซงดิแซงก็ไม่สวยโอ้ตรงนี้ก็เข้าท่าไว้ไปแล้วไม่ต้องมาไปเลยนางมันร้ายสถานที่ก็ดีมีที่อาบน้ำหมาสวยมาเป็นฝูงเลยสวยมากสวยสนุกมากเลยพูดรู้เรื่องหมดเลยมาพูดภาษาไทยด้วยน่ารักปักกิ่งเห็นแล้วก็ชอบอ่ะถามว่าให้เลี้ยงเอาไหมไม่เอาตังซื้อข้าวให้มันกินไคท์บอร์ดอุปกรณ์จะเป็นอย่างนี้เยอะมากเลยหมวกกันน็อกบรรยากาศโดยรอบก็อาศัยมีคนเล่นน้ำเยอะเลยน้ำสูงวันนี้น้ำเยอะมากก็มีคนมานั่งทานอาหารนั่งรับลมคนท้องที่ก็มาเยอะสุดยอดเยี่ยมจะเดินเซอร์เวย์ไปเรื่อยๆเดินถนนนี้อุปกรณ์เยอะมากมีช่องให้เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำดูสิเป็นช่องสุดยอดคนเยอะมากดูสิบรรยากาศดูสิล้อมใกล้ๆเลยเด็กมาฝึกเล่นกันที่นี่เขามีให้เช่าไคท์บอร์ดเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยเก่งขึ้นแรงขนาดนี้ยังเล่นได้ขนาดนี้ถือว่าโอ้นี่ฝรั่งน่าดูเร็วปืนเดียวไปนู่นเลยมีโค้ดมีคนให้เช่าอะไรต่างๆอยู่ข้างใน
ากาศดีมากศิลปินพาครอบครัวมาเที่ยวหาความสำราญเบิกบานใจตอนเป็นอย่างนี้โอ้โหเส้นเอ็นสุดยอดต้องแข็งแรงมากน่าสนุกว่ะสนุกมากด้วยไม่ใช่สนุกน้อยๆนะกินกุ้งกินหมึกซีฟู้ดไปนั่งร้านดีกว่าลูกหลานก็จะกินข้าวบรรยากาศสุดยอดเลยดีมากตรงนี้กับให้เอาเรือลงแล้วก็มีขั้นบันไดมีบรรยากาศดีนะบรรยากาศดีนี้เป็นเหมือนเกล็ดปลาขาวๆเกล็ดปลาคนมานั่งทำปลาแถวนี้บรรยากาศค่อนข้างดีมากเต่ามาด้วย นี่สุดยอดจริงๆมีเตาแก๊สมีทั้งเตาถ่านย่างปิ้งชายทะเลแห่งนี้ยังเป็นธรรมชาติแล้วก็ถือว่าจัดว่าเป็นสถานที่ที่ยังมีอิสระและมีเสรีในการที่จะใช้สอยสถานที่นะครับไม่มีมาเฟียไม่มีเจ้าของสถานที่ไม่มีอะไรให้วุ่นวายใจเป็นที่สาธารณะซึ่งใครๆก็ใช้ได้ทำอะไรก็ได้กิจกรรมอะไรก็ได้หมดเลยใหญ่ก็อิ่มมากจริงๆ
ด้วยนะนี่เห็นไหมมีหาดเล็กๆให้เด็กเล่นสุดยอดเลยบอกเจ๊ว่าอยู่ตรงไหนใหญ่ได้ที่นั่งแล้วอันนี้คนเยอะมากชาวคนเยอะใหญ่มาจบที่เรือประมง2 ลำนี่เป็นเรือที่ออกไปหาปลาในตอนค่ำคืนพวกนี้ออกไปค่ำคืนได้ปลามาก็จะมาขายตรงนี้เลยแล้วก็จะมีชาวบ้านเดินมาซื้อปลาที่นี่ก็มีเรือยืมกับลุงใหญ่ก็ชอบโอเคครับพาแม่มาเที่ยวโอ้โหน่ารักมากหมายพาแม่มาเที่ยวสวัสดีครับฮะมากันเยอะเลยอยู่ทางนู้น ใช่ตอนนี้ธรรมชาติดีบรรยากาศดี ยังไม่มีมาเฟียยังไม่มีเจ้าของ น่าเที่ยว บรรยากาศดีเจอเพื่อนที่อยู่ปรานบุรีทั้งชุดเลยเดี๋ยวครับเพื่อนแล้วก็ที่นี่กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายเดินใหญ่ใจดี9325ไม่เกินเรื่องโรงแรมหาจุดปรานบุรีที่ลุงใหญ่มาถ่ายคลิปวันนั้นแล้วนี่เองครับอย่าลืมกดติดตามครับตัวแดงใต้คลิปครับ